วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกา นายคมกฤษ นนทศร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการพัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูความรู้ เพิ่มความชำนาญด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการใช้เครื่องมือพิเศษทางการแพทย์ที่มีการพัฒนาศักยภาพการใช้งานทันสมัยขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง มีวัสดุอุปกรณ์ทางการพยาบาลเบื้องต้นพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านท่าจีน